ายุเข้าฝนตกแล้วดูหมาเถาหายไปไหนแม่อยู่หมาเถาหายไปไหนไม่เห็นด้วยน้องสนใจทับถ่ายแล้วเนี่ยเถากล้วยมองไม่เห็นน่ะเห็นแต่ตูดไม่เห็นหน้าหมาเลยหมาอยู่ไหนดูหงอยเลยเสียงฟ้าหมาหงอยประจำมาห้องต้องหงอยอะนะยังหงอยเลยฟันยิบเลยกลัวดิ